ซีรีส์เราของคาราสุเปิดจอรอทีแล้วเราอยู่กับอรุณรุ่ง EP ที่3เนี่ยครับผมขอทุกคนนะผม EP นี้อาจจะแบบนั่งเกรงๆนิดนึงพอดีปวดหลังนะครับผมก็ขยับแล้วมันจะปวดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมไม่รอให้หายดีก่อนหรือว่าโอเคขึ้นก่อนเข้ามาถ่ายคือจริงๆมันเพิ่งเป็นวันนี้เนาะแล้วอยากดูแล้วอ่ะมันวันเดียวกันพอดีนะผมกับซีรีส์ออนพอดีไม่อยากดองเดี๋ยวมันสปอยไงก็นิดหนึ่งนะผมอาจจะดูนิ่งๆไปนิดหนึ่งใน EP นี้หรือว่าแบบขยับตัวเกรงๆนิดหนึ่งก็รีแอคชั่นทางสีหน้าเพิ่มมากขึ้นก็แล้วกันเนาะก็ยังไงนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า EP นี้จะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปกันตอนท้ายนะครับผมไปเฮ้ยสวมเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้วิแล้วขึ้นตึกไปวิแล้วเขาก็จะลงโทษแค่เดี๋ยวนี้พบเหรอตากฝนวิ่งออกไปอีกทำอะไรลูกกูกระหม่อมผิดแต่เพียงผู้เดียวขอพระองค์ชายทรงลงโทษกระหม่อมเถิดกูเมตตามึงกูให้โอกาสมึงให้มึงได้เรียนสมกับที่ฆ่าคนแล้วมึงตอบแทนกูยังไงเนี่ยแล้วกระหม่อมผิดอะไรไปกระหม่อมแค่รักท่านชายทิมไปโอ้ยมึงไม่ต้องมาตีผีป่าเลยขี้ข้าอย่างมึงอะมันไม่มีอะไรต้องเสียไงมึงไม่ต้องกลัวว่าจะกลายเป็นขี้ป่าของคนทั้งเมืองแต่ลูกกูไม่ใช่พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรีความรักมันไม่เลือกยศไม่เลือกชาติกำเนิดไม่เลือกเพศความรักของกระหม่อมมันก็มีศักดิ์ศรีเช่นกันโอ้ยศักดิ์ศรีที่ค่าอย่างมึงมันจะมีค่าอะไรมึงเทียบกับพวกกูได้ฮะทำอะไรหรอมึงคิดอะไรหรอเชี่ยน้องทนไม่ไหวหรอกเข้าใจแล้วโอ้ยกลับขึ้นตึกไปไปไงเราเชี่ยไม่งั้นขอเดี๋ยวฆ่ามันน้องโอ้ยเชี่ยกูอยากร้องไห้ใส่หัวออกไปจากวังกูเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่กูจะทนไม่ไหวเอาเรื่องที่ฆ่ามึงออกจากหัวแล้วมึงจะกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกมึงไปเลยมันจบแค่นี้เลยเหรอความรักในตอนนั้นอะ Everything Tinkerbell เรื่องราวความรักในตำนานของจริงจบแล้วจริงปะเนี่ยท่านพ่อบอกลูกสิว่าถ้าพ่อไม่ได้ทำอะไรผมหลังจากที่ลูกเห็นแล้วอะอืมคนรักของเขาอะเนาะแต่พ่อไม่ได้ทำอะไรผมมากกว่านั้นแล้วใช่ไหมอะลุกขึ้นพ่อก็มีความคือด้วยความที่ตอบลูกสิแต่ว่าตอบลูกก่อนได้ไหมแต่ว่าตอบลูกก่อนได้ไหมโอ้ยน้อง แต่พ่อทำอะไรผมลุกขึ้นพ่อไม่ได้ทำอะไรผมใช่ไหมเพคะตอบลูกก่อนได้ไหมโอ้ยเชี่ยเอ้ยพ่อจะถือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นลูกเองก็เหมือนกันห้ามไม่ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดมันจะเป็นความลับของลูกกับพ่อไปจนตายแล้วพบแล้วท่านพ่อ
ราชสกุลของเรามีลูกเป็นความหวังอยู่เพียงคนเดียว ลูกเข้าใจใช่ไหม โอเค เข้าใจไหมไอ้ชัดมันก็ไม่เอาทานพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยราชสกุลของเรามีลูกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะดูแลได้เพราะไม่เหลือใครแล้ว ไม่เหลือตัวเลือกอะไรแล้วก็แบบ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าลูกไม่ใช่ลูกของพ่อแต่ลูกคือหม่อมเจ้าธินกรวรากุลวาทินลูกเกิดมาเป็นหม่อมเจ้าชาย นี่คือความจริงที่เราหนีไม่ได้พ่อเสียใจพ่อเองก็ไม่อยากจะทำลายความรู้สึกลูกแบบนี้ อุ๊ยเขาเข้าใจลูกเขาเหรอ พ่อรักลูกลูกเข้าใจพ่อใช่ไหมธินกร เชี่ยเขาเอาน้ำเย็นให้เขาลูกด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ย อะไรเนี่ยยังดวงตะวัน จะกี่เดือนหรือกี่ปีหรือชั่วชีวิตกระหม่อมก็จะรอแค่ฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียวยังไงกระหม่อมก็จะขอเป็นไอ้ภพของฝ่าบาทตลอดไป มันคงจะดีกว่านี้ถ้าลูกไม่ใช่ลูกของพ่อแต่ลูกคือหม่อมเจ้าธินกรวรากุลวาทินลูกเกิดมาเป็นหม่อมเจ้าชาย นี่คือความจริงที่เราหนีไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้นะสิ่งนี้อะไรเงี้ย พ่อเองก็ไม่อยากจะทำลายความรู้สึกลูกแบบนี้พ่อรักลูก เอาแป๊บนึงนะ เข้าใจพ่อใช่ไหมธินกร ผมแค่รู้สึกว่าคือโอเคมันยอมรับไม่ได้แล้ว หัวใจมันไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันค้ำคอเขาอยู่เลยเนาะคือศักดิ์ศรีของความเป็นแบบตระกูลเนี้ยที่มันสลัดออกไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วความหวังเดียวของเขาอ่ะซึ่งเขาจะทำลายไม่ได้อ่ะสิ่งเดียวคือการประนีประนอมเนาะเพื่อที่จะรักษาสิ่งนี้ไว้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยตัวท่านชายธินกรเนี่ยก็ฟิลได้พิวเลตอยู่พอสมควรในรูปแบบของการที่แบบว่าแม้ยูจะทำผิดอะไรก็ตามอ่ะยูก็ไม่น่าจะได้โดนอะไรเยอะหรอกเพราะว่าโปรไฟล์ยูดีพ่อก็จะประนีประนอมทะนุถนอมไว้หน่อยขอร้องแค่สิ่งเนี้ยว่ายูเสียใจพ่อรู้ว่ายูเสียใจเว้ยกับสิ่งที่ทำอ่ะแต่กฎเกณฑ์ของตระกูลเราอ่ะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้พ่อให้สิ่งนั้นให้กับลูกไม่ได้จริงๆลูกอยากได้อะไรก็ตามพ่อให้ได้หมดเลยเว้ยแต่เรื่องที่ลูกจะไปรักกับภพเนี่ยหรือไปรักกับผู้ชายเนี่ยพ่อให้ไม่ได้จริงๆพ่อขอโทษที่ต้องทำให้สิ่งนี้ต้องเสียใจแต่ฝั่งลูกเองเนี่ยเราก็เข้าใจดีว่าทินเองอ่ะก็แบบโอเคผมเข้าใจเว้ยผมรู้อะว่าสิ่งที่พ่อจะสื่อมันคืออะไรอะแต่ผมก็โกหกหัวใจตัวเองไม่ได้หรือเราต้องย้อนกลับไปฟังคำพูดที่บอกว่าสิ่งที่เขาบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ะคือความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือเขาเป็นท่านชายบลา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 ของตระกูลนี้เขาต้องสืบทอดตระกูลอะอันนั้นมันเป็นแค่เปลือกภายนอกหรือเปล่าแต่ความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือความจริงที่ว่าท่านชายธินกรเนี่ยรักกับผู้ชายหรือว่าชอบผู้ชายมากกว่าหรือเปล่าเรากำลังโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าแต่ในจังหวะนั้นอ่ะเราเข้าใจดีว่าคนใหญ่คนโตเนาะในบ้านความเป็นความหวังของครอบครัวต่างๆด้วยที่เขาแบกไว้แล้วก็เขาจะส่งต่อสิ่งนี้เนี่ยให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาไว้ใจได้ก็คงจะเป็นลูกชายคนนี้ท่านชายธินกรแต่มันกลับกลายเกิดเรื่องแบบนี้ไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุเนาะแต่ผมมองว่าการคุยกับลูกของพ่อมันก็ยังมีความประนีประนอมอยู่หรือว่าแม้แต่การที่เราเห็นว่าการกระทำกับภพอะผมว่ามันเลือดร้อนขึ้นหน้าแหละในฐานะความเป็นพ่อแล้วเห็นภาพอะไรแบบเนี้ยแล้วการที่ลงไม้ลงมือกับภพแค่นั้นนะผมมองว่ามันคงจะมีเยื่อใยอะไรบางอย่างผูกกันอยู่แล้วว่าเด็กคนนั้นก็เป็นโปรไฟล์ดีเหมือนกันก็ดูมีอนาคตมีโอกาสอะไรเงี้ยแต่มันผิดพลาดตรงที่แบบว่ามันศักดิ์ศรีมันค้ำคอเนาะมันแค่นั้นเลยอ่ะอันนี้เหตุผลมันไม่แค่อย่างเดียวเลยศักดิ์ศรีของตระกูลมันค้ำคอแล้วก็ในโลกนั้นมันยอมรับไม่ได้ในเรื่องแบบนี้จริงๆก็ผมว่ามันไม่ได้รุนแรงมากจนเรารู้สึกว่าแบบเรายอมรับไม่ได้
ในฐานะการที่เราได้เห็นว่าพ่อแบบได้รู้ความจริงอะไรเงี้ยผมว่ามัน make sense มันเข้าใจได้ปะมันกลับกลายเป็นแบบนั้นไปแทนเนาะอันนี้ก็เป็นจุดอะไรที่รู้สึกว่าแบบเขาปูมาให้เราเลือกยากอะถ้าเราเป็นธีรกรเราก็คงเลือกยากเหมือนกันว่าโหเลือกทางไหนมันใจก็เจ็บว่ะคนหนึงพ่อก็อาจจะเจ็บเราก็อาจจะเจ็บเพราะพ่ออะไรเงี้ยเลือกพ่อความรักเราก็ต้องจบอะไรเงี้ยมันก็เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยจดหมายเหรอรูปวิมันคือรูปนี้หรอกูจะปวดหลังปะเนี่ย พบ ฉันก็มีนี่ ฉันคิด พบ มากก่อนจะตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับนี้ วิดูดิ แล้วไม่รู้เลยว่าเมื่อพบอ่านจบแล้วพบจะรู้สึกอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรา เป็นความผิดของฉันเอง บางทีมันอาจเป็นเพราะเราสองคนเติบโตมาด้วยกัน เฮ้ยแต่รูปนั้นเขายิ้มว่ะ คนละ ใก รู ล้ ป กัน ว่ะ เกินไป จนเผลอเข้าใจความผูกพันว่าเป็นความรัก เมื่อมองย้อนกลับไปอย่างมีสติ ฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพียงความเขลาของเด็กที่ยังไม่รู้จักแยกแยะ เราควรลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น และหยุดมันไว้เพียงเท่านี้ เพื่อประโยชน์ของทุกคน โดยเฉพาะตัวพบเอง ฉันไม่อยากให้อนาคตของพบต้องมัวหมองเพราะเรื่องนี้ ไม่ ต่อจากนี้ไป ฉันจะพยายามทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด และอยากให้พบใช้ชีวิตของพบต่อไปอย่างที่ควรจะเป็น โปรดลืมฉันเสีย จากธีรกร เพื่อนเก่าของพบ อุ้ยยังไงก็ไม่จริง ไม่ได้มาจากความรู้สึกจริงๆเลยด้วยซ้ำจดหมายฉบับเนี้ยเป็นจดหมายของความจำเป็นที่ต้องเขียนออกมา เพื่อที่จะตัดขาดหรือว่าทำตามคำสั่งของพ่อมากกว่าการที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเอง เมื่อความรู้สึกที่เดินทางไปมันผิดอ่ะอีกในหนึ่งก็คือมันก็คือข้อความที่ปกป้องด้วยแหละว่าแบบเราสองคนรักกันนะแต่มันเขียนไปไม่ได้ว่าเรารักกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยตัดใจว่าให้มันเป็นความรู้สึกที่ผิดที่ฉันเลยดีกว่าถ้าพบจะเกลียดก็ขอให้พบเกลียดฉันแทนดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่ทำแบบมันก็หนักสำหรับใครสักคนหนึ่งที่ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้การถูกทำร้ายกันอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาจะไม่ต้องถูกทำร้ายให้เขาไปมีชีวิตที่ดีมากกว่าการที่เราได้เห็นใครสักคนบอกว่าคนที่เรารักอ่ะได้มีชีวิตที่ดีอ่ะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เคียงข้างเขาอ่ะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็คงคิดอะไรแบบนั้นละมั้งในความคิดของธีรกรอ่ะแล้วก็เขียนจดหมายนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันถึงเวลาที่ต้องตัดใจจริงๆแล้วมันเป็นคำสั่งจากพ่อด้วยจริงๆอะเนาะมันจำเป็นสิ่งนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่ในฐานะคนที่ได้รับจดหมายอ่ะมันก็ใจสลายในที่แบบว่าที่ผ่านมาเราก็รักกันจริงๆหรอแล้วตัวเขาอ่ะพบอ่ะรักท่านชายมากๆด้วยซ้ำอ่ะแต่กลับกลายเป็นว่ามาได้เจอข้อความอะไรแบบนี้รักมากมันก็ต้องเจ็บมากใช่ไหมถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ดีขึ้นหรือว่าร้ายขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยที่ผ่านมาสมมุตินะหรือว่าเขาจะเจ็บแสบมากขึ้นอะไรเงี้ยในความรู้สึกเพราะว่าเขาเจ็บมาเยอะผมว่าข้อความเนี่ยมันจะเป็นแรง drive ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วมันจะมีเฟสหนึ่งของการเยียวยาตัวเองที่จะทำให้เขารู้สึกว่าการที่เราจะเลิกรักใครสักคนได้วันการที่แบบเรารู้สึกว่าเราเริ่มเอาเรื่องราวร้ายๆลบๆเนกาทีฟที่เราเจอมาว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนจากการที่เราห่างไกลจากคนคนนี้หรือว่าต้องเลิกลากับคนคนนี้นะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะสุ่มไฟในใจของเราไงผมว่าแบบอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะผมคิดว่าจริงๆเขาจากกันไปเลยโดยที่ไม่มีอะไรล่ำลาแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็จะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเราจะพยายามหาทางรักกันแต่มันไม่เป็นแบบนั้นไงมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่มันคือการบอกเลิกกันเลยนี่ว่าอะไรเงี้ยมันก็หนักสำหรับคนที่รักมากๆอย่างพบทีจริงก็เอาเรื่องสงสารนี่แหละแต่ก็สงสารท่านชายด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาจำเป็นต้องทำเนาะมาไหนทำสคริปต์เลยไหมแล้วที่หยดลงไปเมื่อกี้น้ำตาหรือขี้มูกอุ้ยขอโทษท่านชายโอ้โห11 ปีก็คือโตกันมากๆแล้วเนาะก็วัยทำงานแล้ว
อ๋อเขาบอกว่าเขากลับมาจากอังกฤษเขาจะคุยเรื่องแต่งงานนี้ที อุ๊ย เชี่ยแล้วก็หันมาแล้วก็เจอกันพอดีปะเดินหนีปะเนี่ยพบอะเอาไม่เดินหนีก็เดินผ่านไปเลยปะ นี่ท่านชายรู้จักร้อยเอกภพทีด้วยหรือไปคะ เฮ้ย คุณภพทีครับ นี่คือท่านชายธินกรวรากุลวาทิน ราชเลขาธิการ ร้อยเอก ท่านชายไปคะนี่ร้อยเอกภพทีมั่นคงพัก ตัวแทนทหารสังกัดเหล่าปืนใหญ่ อู้ ยินดีที่ได้รู้จักเพคะท่านชายเทนกร ครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ โอ้ย ร้อยเอกภพทีครับเป็นนักเรียนทุนฝรั่งเศส เรียนเก่งที่สุดในรุ่นเลยนะฝ่าบาทอนาคตไกลเลยทีเดียว วิไม่ข้ามเส้นด้วย ผมก็แค่ลูกชาวบ้านธรรมดาครับ แต่มีคนเคยสอนผมไว้ว่า คนเราควรใช้ชีวิต อย่างที่คนจะเป็น ผมเลยพยายามกระเสือกกระสนจนมาถึงจุดนี้ ขอตัวก่อนนะเพคะฝ่าบาท แล้วสายตาคือไม่มีอะไรมากอะสายตาของภพทีอะคือไม่มีอะไรเลยอะเขาน้อยใจอยู่หรือเปล่า เสียใจหรือเปล่า ดูดิ เขากำลังขบความเสียใจอยู่กูบิวตัวเองละ โอ้ยปวดหลังโอ้ย มองไม่จอดปลายทางคืออะไร เขาแค่แตะมือน้องคือเหมือนกับว่าปลูกต่อมความรู้สึกขึ้นมาหมดเลยอะดูดิโอ้โหคือหัวใจน้องมันยังเต็มไปด้วยความรู้สึกอะเนาะแต่น้องไปตัดจบเขาแล้วไง มาเอางี้ทุกคนเรามาเซกันว่าเราเนี่ยจะชงให้เขากลับมารักกันให้ได้ ยังไงกูแหละเราจะไม่พอดีเอง ที่กูไม่โอเคโอ้ยเอาใหม่พูดไม่พออ่ะที่ผมไม่โอเคเองแหละว่าแบบ มันน้อยไปความรักอะไรเงี้ยขออนุญาตหวานเดี๋ยวหวานได้เองเดี๋ยวพยายามชงจิ้นเอาเลยเรื่องนี้กูไม่ยอมปวดใจด้วยตัวเองหรอกในนามนี่ จบอะไรหนูมันนั่งอะไรอวรเขาตรงนี้ โอ้ยยืนไม่นั่งก็ได้ นี้มามองพุทธานจาก11 ปีที่ไม่ได้มอง มันก็คงต้องมาเขาอาจจะกลับมาก่อนก็ได้ใช่ปะล่ะนี่อยู่ยังรักกันอย่ามาทำทรงกันเลยเป็นรักกันเถอะ พักนะ เน้นไว้รักนะหมูเด้ง กระหม่อมก็รักฝ่าบาท นี่พบมาแน่นอน ทำหน้าอย่างงี้เมื่อมาอยู่ใกล้กันก็ต้องทำงานด้วยกันนะเนาะ ผมร้อยเอกภพทีนายทหารเหล่าปืนใหญ่ ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการจัดกำลังทหาร และการรักษาความเรียบร้อย ในการจัดงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์150 ปีครับ อ๋อ
เป็นลูกน้องของท่านกิติใช่ไหม คนนี้นี่เองที่เขาพูดถึงกัน เรื่องหน้าที่ของคุณผมมอบหมายให้ท่านราชเลขาธินกร คอยประสานงานกับร้อยเอกภพทีโดยตรงก็แล้วกันเชิญนั่นท่านราชเลขาเริ่มได้เลย ฟ้าดินยังเราเท่าไรไม่ขาด ขอเริ่มการประชุมวาระแรกว่าด้วยการแบ่งหน้าที่และการประสานงาน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่ายครับ จะรู้เรื่องปะเนี่ย มองหน้าเขาขนาดนั้นคือไม่รู้คิดอะไรในใจบ้าง กระหม่อมจะมาเตือนว่าหากทางฝ่าบาทสรุปวาระการประชุมเสร็จแล้วรบกวนส่งให้กระหม่อมด้วย ครับ เดี๋ยวผมให้ลูกน้องสรุปแล้วส่งให้คุณ อืมหุยแขนไปโดนอะไรมา ขอบคุณครับ เฮ้ย แต่ที่สนใจนะคือแขนพ่อพี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยธินกรก็คงอยากถามแหละ แต่แบบ มันไม่มีอีกแล้วหรอคำว่าแบบ ทรงทำหนุนรังเกียจกระหม่อม คุณพบทีคิดมากไปแล้วผมจะไปรังเกียจอะไรคุณได้ ดูคุณตอนนี้สิ เป็นถึงร้อยเอกนายทหารอนาคตไกล มีคนเคยบอกกระหม่อมไว้ว่า สถานะของคน จะเปลี่ยนไปตามความสามารถ เขาไม่บอกกระหม่อมอีกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวกระหม่อมกระหม่อมจึงมีแรงจูงใจ ฝ่าฟันจนมาถึงจุดนี้ ที่คุณเจริญก้าวหน้าเพราะคุณเก่งต่างหากไม่ใช่เพราะคำพูดไร้สาระอะไรนะ ไร้สาระก็จริงสำหรับคนพูด มันคงไม่มีความหมายอะไรเป็นคำพูดมักง่าย หลอกลวง ถ้าอย่างนั้นคุณก็ลืมมันไปซะเถอะอย่าไปใส่ใจอะไรกับคำพูดพร่อยๆเลย นั่นทรงสอนกระหม่อมหน่อยทำยังไงถึงจะใจดำไร้ความรู้สึกเหี้ยมโหดแบบฝ่าบาทได้ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรเกี่ยวกับงานราชการผมต้องขอให้คุณกลับไป คุณกำลังรบกวนการทำงานของผมอยู่ กูเป็นพ่อเมดเลย ซีนนี้เดี๋ยวก็ให้ไปเลย อย่าใจดำเกินไปสิธินกร รู้ว่ามันยากแล้วมันทำไม่ได้ แต่ว่าเฮ้ยโดนทำร้ายจิตใจคุณสองอ่ะไม่เมฆกูจะร้องไห้อีกแล้วหรือเปล่า ขอบคุณพี่ทิมมากเพคะ ที่ชวนหนูมาดูละคร งออีกแล้วปะนี่ สนุกไม่สนุกอย่างไรน้องหญิงบอกพี่ได้เลยนะ พี่จะได้ดูว่าเหมาะเอาไปเล่นในงานสมโพธิไหม อ
พบนั่นพบนี่ค่ะพี่ทิน พบใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เจอกันเสียนาน โอ้โห เป็นทหารงั้นหรือ กระหม่อมยินดีที่ได้พบท่านอยู่อีกครั้ง คิดถึงเมื่อก่อนที่พบอยู่กับพี่ทินที่วังนะเพคะ หญิงไปวังทีไรก็เห็นพบตัวติดกับพี่ทินตลอด มึงโดนหักอกมารอบ2เนี่ยมึงจะยิ้มต่อกันอย่างดีได้ยังไง ไม่คิดจะแนะนำสุภาพสตรีแสนสวยคนนี้หน่อยหรือ ยืนรออยู่นานแล้วนา นี่คือ อีฉันชื่อจันทรเพคะ เป็นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์โลกสยาม ยินดีที่ได้รู้จักท่านชายธินกร ท่านหญิงหรือไทยสิริ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณจันทร ไหนบอกจะให้ผมแนะนำไง นี่ชิงแนะนำตัวเองก่อนเลย ขืนยืนมัวแต่รอท่านร้อยเอก ชักช้าอึดอัดไม่ทันได้ทำอะไรกันพอดี นี่ คนเขาอุตสาห์พามาทำข่าวเป็นงานสมโภช ตัวเร่งปฏิกิริยาหรือเปล่า ไม่ต้องมาขอให้ผมช่วยอะไรแล้วนะ ทหารอะไรแสนงอนไปได้ เอาซะหน่อยเอารู้สึกหน่อยเผยแพร่ความรู้สึกมันออกมาแหกกฎทุกอย่างในชีวิตนี้ไปเลยให้มันจบแล้วมาดูง้อเปลี่ยนเถอะหรือไทยสิริอาจจะชอบ แต่ธินกรไม่ชอบไปแหละหนึ่งคิดถึงความหลังกับภพทีอ่ะ ดังดวงตะวันแค่เพียงที่มันไกลแสนไกล อาจไกลเกินไป และคงไม่มีวันจะเอื้อมถึงกัน ต่อให้ชะตาลิขิตไว้ดูว่าไม่มีทางแต่ฉันเชื่อว่าไม่ แล้วก็จะไปซีนพุตานอีกโอ๊ยน้ำลายกระเด็น เอาดอกพุตานไปก่อนแล้วกัน คนรู้รักกัน ถ้าดูมันไกลแสนไกลจนม ม อ อง งไม่เจอปลา แบบ ย นี้ก็เท่ากับว่าฝ่าบาทเสียงดอกไม้ท่านกระหม่อมใช่ไหม ยังได้พบเพื่อนยิ่งยามรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึง แสงแรง ของวันใหม่ ไม่โอนะ อีพีนี้ไม่โอนะน้อง เธอก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมแหกไปเลยเฮ้ย ไม่ค่อยสบายนะ หรือว่า แน่เลยไม่ใช่ว่าทรงคิดถึงความหลังของเรา2 คน จนทนดูต่อไม่ได้หรือ บอกเขาไปแล้วไงว่าเรื่องนั้นผมลืมไปหมดแล้วปล่อยผม เขาสู้มากเลยนะ เมะกูสู้มาก เมะกูสู้มากเลิศเอาเลยจ้องตาเหม่งเลย เอาจนเขาจะหลุดปากพูดออกมาเลย จบทำไม ลูกกับพบได้คุยกันเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานบ้างไหม ยังไงคุณก็ห้ามใจอ่อนนะ เรายังต้องการข้อมูลจากท่านชายทิน เรื่องของเองมันไม่มีทางเป็นไปได้ เรากับท่านอยู่กันคนละโลก มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นตลอดไปก็ได้นะแม่ จะมีวันนั้นไหมวันหนึ่งที่ สำหรับฝ่าบาทอดีตมันคงไร้ค่า มันก็ควรจะลืมมันไปซะเถอะปล่อยผม ถ้าฝ่าบาทอยากให้ปล่อยฝ่าบาทเองก็ควรจะหนักแน่นกว่านี้นะ ใจเมื่อดวงตะวัน
กูชอบมากเมะกูสู้มากกูให้เลยกูรักเลยกูเป็นทีมเมะไปเลยใน EP นี้อย่าร้องไห้นะท่านชายธีรกรท่านชายธีรกรต่อจากนี้อยากร้องไห้นะไม่โอนะ แต่มันก็ต้องมีแหละทั้ง EP หนึ่งที่จะโอบก็รู้ว่ามันต้องมีแต่ EP นี้ฉันให้เลยฉันแบบโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเนาะแกดูในตาดูความพยายามของเมะเราสิดูพบเขาสู้มากแค่ไหนเขาแบบไม่ยังไงก็ต้องได้ฉันถึงฉันจะถูกปฏิเสธมากี่ร้อยพันครั้งจะมากแค่ไหนจะต้องเจ็บปวดเท่าไหร่ฉันเชื่อเสมอฉันมั่นใจเสมอว่าท่านชายธินกรต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อฉันและรู้สึกเหมือนกันกับฉันมากเหมือนกันถึงแม้ในอดีตเนี่ยฉันจะกล้ากลัวฉันจะไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกแบบนี้แต่เมื่อครั้งหนึ่งที่เราเคยเปิดเผยความรู้สึกต่อกันแล้วเราต้องจากกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ยครั้งนี้ที่เราต้องมาเจอกันฉันทำตัวให้มันดีขึ้นเทียบเท่าขึ้นฉันไต่เต้าฉันฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมาเพื่อจุดนี้เพื่อที่จะให้ฉันได้เป็นคนซัมบอดี้จริงๆจะได้อยู่เคียงคู่คุณได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีเมื่อฉันถูกด้อยค่ามาแล้วตอนนี้ไงแล้วฉันมั่นใจมากว่าเธอต้องรู้สึกแบบฉันเพราะว่าฉันสังเกตเห็นแล้วแหละว่าเนี่ยเวลาเธอเจอฉันสายตาเธอเปลี่ยนไปเธอคอยเดินห่างจากฉันจับมือเธอความรู้สึกเธอเกิดขึ้นมาฉันคุยกับอีกคนนึงฉันเอาผู้หญิงจันทรมาด้วยเนี่ยเธอก็มีความรู้สึกแตกต่างเธอดูละครเนี่ยเงาะไม่จบด้วยซ้ำบอกมาตรงๆว่ามีความรู้สึกจริงๆพูดมันออกมาเผยมันออกมาไปเลยแหกมันไปเลยพ่อมันจะเป็นอะไรก็จบไปเดี๋ยววังเนี่ยก็ถูกขายลูกไปกู้เงินอีกคนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ชิบหายกันไปหมดเดี๋ยวก็ไม่ได้เป็นแล้วซัมบอดี้เนี่ยตระกูลนี้จะล่มสลายเพราะลูกชายฉัตรทรเปล่าไม่แน่ก็จะได้เป็นธินกรธรรมดาที่ไม่ใช่ท่านชายธินกรวรกุลวาทินอะไรสักอย่างแล้วก็เป็นรักกันให้มันจบใช่ไหมเขาสู้แค่ไหนดู11 ปีที่แล้วที่โดนหักอกกับการมาพบกันอีกครั้งก็ยังโดนหักอกอีกทีใจจืดใจดำแบบคุณเนี่ยเขาสู้มากฉันให้ฉันยังไงฉันมาพูด100 วันพันวันฉันก็ให้ว่าแบบโอ้โหรอบนี้แหละมันของแท้ของจริงและที่เด็ดกว่านั้นคือแม่งตอกหน้าพ่อตาไปเลยอีกนิดนี่คือแบบอันนั้นมันเจ็บยิ่งกว่าต่อยหมัดอีกก็แสะไปเลยฟีลเหมือนประมาณว่าถ้าฉันหยุดต่ำกว่านี้นะฉันตบเธอให้คว่ำเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบมาก energy ของภพทีที่แบบตอนนี้กูมียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วมึงเป็นไงเป็นไงล่ะไปเลยนะสิเห็นหน้ากูครั้งแรกนี่คือตกใจสิไม่คิดว่ากูจะมาไกลได้ขนาดนี้แหละของดีมันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่นี่พี่จะมาวัดอะไรกันหนูพี่จะมาด้อยค่าหนูนะด้วยอารมณ์โมโหโทสะตอนนั้นเนี่ยว่าหนูไม่คู่ควรกับลูกชายพี่เนี่ยพี่มาดูหนูตอนนี้นะ ไปดูแลจัดทอดเธอคุณปู่คุณลุงอินเนอร์มาเต็มปะแต่มันความรู้สึกแบบนี้ซิกมันโอ้ยก็สะใจกูชอบเมะกูมากพบทีนี่คือโน1 number 1กูให้เลยมันสุ่มอกอะเนาะมันเต็มไปได้ในหัวใจที่แบบนี่แหละกูอัดอั้นมานานละตอนนี้กูไต่เต้ามาถึงตรงนี้ได้แล้วมึงเจอกูเอาไปเลยปึ้ง1 แมตช์อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้ว่าแบบมันจะเป็นประมาณนั้นหรือว่าแบบมันควรจะเป็นประมาณนั้นแหละมันสะใจดีมันรู้สึกแบบคุ้มค่าซื้อพรีเมียมวันดีแล้วแหละพูดโตๆก็เป็นอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วแบบว่ามันสะใจดีอะผมชอบนะผมชอบพบทีที่สู้คนมากๆอะไรเงี้ยตอนนี้มันไม่มีจังหวะที่มันต้องมาด้อยแบบเขาเรียกว่าอะไรมันต้องมาเจียมตัวแล้วเนาะเพราะว่าเขาทำตัวเองให้มันคู่ควรแล้วจริงๆซึ่งใน EP นี้อร่อยมากเป็น EP ที่อร่อยที่รู้สึกว่าอุ๊ยจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะกินอะไรที่แบบเป็นของหวานเป็นของขมบ้างแต่ตอนนี้ได้กินส้มตำแล้วแซ่บลืมให้เลย EP นี้ดูจากอินเนอร์อารมณ์ของการรีแคปของผมที่ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันแซ่บมันเอาเรื่องตอนนี้ยังปวดหลังอยู่นะคืออยากดิ้นมากกว่านี้มากๆแต่มันดิ้นไม่ได้โอเคเส้นหลักๆเนี่ยเรามองว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ในตัวของภพทีคือด้วยความที่เขาสูบอกหัวใจมาตั้งแต่แรกแล้วเขาถูกหยามเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเนาะจากพ่อของธินกรที่พูดกับเขาต่างๆที่มันแบบเฮ้ยยูเป็นคนชนชั้นต่ำยูไม่มีอะไรต้องเสียไงแต่ลูกกูเนี่ยมันต้องแบบต้องมีอะไรต้องเสียเขามียศมีศักดิ์ศรีมันจะมาเทียบได้ไงศักดิ์ศรีของไพร่ของบ่าวแบบมึงเนี่ยมันจะเทียบอะไรได้อะไรเงี้ยมันแบบมันคือการดูถูกเกินมันแบบพี่ดูถูกกันขนาดนี้พี่ก็มีดมาแทงผมเถอะอะไรเงี้ย
แต่ว่าผมเข้าใจได้ว่าณจังหวะนั้นผมไม่รู้สึกแบบนี้หรอกผมไม่รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจหรอกแต่ผมรู้สึกว่าแบบผมเข้าใจภพทีมากอะคือจังหวะนั้นเขาคงจะโอเคถ้ามึงจะทำอย่างนี้กับกูมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมมึงดูถูกกูขนาดนี้ได้มึงไม่รู้แล้วใช่แล้วว่ากูทำอะไรได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยมึงก็รอดูกูก็แล้วกันในวันที่กูจะกลับมาแก้แค้นความเจ็บปวดหรือว่าแค้นเนี้ยชำระกี่ปีมันก็ไม่สายเนาะแค่นี้มันก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราสะใจมากแค่ไหนในความรู้สึกที่แบบว่าในวันที่มึงดูถูกกูมากๆเนี่ยแล้วกูขยับสูงได้ขนาดเนี้ยคือมันเป็นการพิสูจน์ตัวตนที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะไม่พูดมากเจ็บคอแต่ยูเห็นแล้วยูก็อึ้งแดกไปเลยว่าแบบเชื่อคนนี้คือคนที่กูเคยรู้จักที่มันเคยเป็นบ่าวในวังกูเหรอเฮ้ย yeah it's me hi I'm เก่งยูคิดดิว่าให้ยูเนี่ยให้ไอคบกับลูกยูเนี่ยตอนนี้โอ้โหวังมันเลิศแหละไม่เป็นไรก็เกย์ทั้งแผ่นดินไปเลยยุคนั้นไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรก็เกย์ไปเลยแบบว่านี่ใครจะมองคือบางทีอาจจะเจนใหม่เปลี่ยนโลกไปเลยว่าแบบยูเห็นเปล่าคบกันเนี่ยแล้วพากันไปได้ดีได้มันไม่ใช่มีอะไรตกต่ำอยู่อะไรมันตกต่ำอะไรเงี้ยมันความคิดเก่าๆไม่ใช่เปล่าคือคุณก็ต้องเลิกทำตัวแบบนี้ก่อนนี่แหละมันก็สะสมมาเนาะแล้วก็บวกไปกับความรู้สึกของการได้รับจดหมายของธินกรด้วยที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างแต่เราเห็นแล้วแหละว่าความรู้สึกของภพเนี่ยมันไปเทไปฝั่งพ่อมากขึ้นผมคิดว่าตั้งแต่ได้จดหมายมาแล้วเขารู้สึกเสียใจมากๆเนี่ยจนเวลามันล่วงเลยมา11ปีเนี่ยภพทีเนี่ยคงได้ไตร่ตรองตระหนักถึงอะไรบางอย่างว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันมาจากพ่อของธินกรแน่นอนแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าความรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆแล้วความแค้นมันเหมือนมันไปลงที่พ่อของธินกรมากกว่าตัวของธินกรมากๆเลยนะเพราะว่าในตัวของธินกรเองเราเห็นว่าภพทีเนี่ยพยายามพี่จะเอาน้องมาเป็นคู่พี่ให้ได้เหมือนเดิม11ปีมันไม่มีจางหายเลยความรักพี่ยังมีให้น้องเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันเป็นประมาณนั้นแล้วมึงไงคนที่คอยขัดขวางความรักของกูมึงก็ต้องเจอดีอะไรเงี้ยที่จะทำให้ฟ้าดินแยกกูกับคนนี้ไปอะไรเงี้ยฟ้าดินมันมาขวางฟ้าดินก็คือคนนี้หรือเปล่าพ่อของธินกรอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะเห็นความแค้นมันจะไปลงที่คนนั้นเยอะมากพอสมควรอะไรเงี้ยกับตัวของธินกรเราว่าการที่ตัวของภพทีพยายามทำตัวที่แบบเสียงแข็งมากขึ้นหรือว่าแบบพยายามจะพูดทิ่มแทงมากขึ้นเพราะว่าตัวของธินกรเลือกที่จะทำแบบนั้นก่อนคือเขาเลือกช้อยของพ่อเนาะเลือกที่จะสืบทอดตระกูลอะไรเงี้ยแล้วก็รักษาหน้าตาของวังของเขาไว้มันก็เลยจำใจต้องทำอะไรแบบนั้นแล้วอันนี้เราเข้าใจดีมากๆเว้ยแต่ด้วยความที่มันเหมือนกับเกมมันเปลี่ยนว่าตอนเนี้ยคนที่ต้องมางัดปากอีกคนให้พูดความจริงขึ้นมาเนี่ยจากเมื่อก่อนเป็นธินกรแต่ตอนนี้มันต้องเป็นภพทีแล้วที่แบบต้องมางัดปากของธินกรเหมือนกันว่าพูดว่าแบบพูดความจริงออกมารู้สึกยังก็พูดออกมาและงานที่ดีที่สุดคืองานสายตาของภพทีที่มองแล้วไม่พูดอะไรอบเอวซีนสุดท้ายเลยพูดต้องตาเขม่งเลยว่าแบบชัวร์เหรอจริงเหรอไม่พูดจริงเหรอรู้สึกไม่จริงเหรออะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่มีความรู้สึกแล้วจริงๆเหรอมันไม่จริงพูดออกมาอะไรเงี้ยมันสื่อได้เห็นชัดเจนเลยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็อาจจะมีบ้างที่ต้องใช้ไม้แข็งงัดออกมาบ้างอะไรเงี้ยนะความรู้สึกความจริงออกมามันระยะเวลามันล่วงผ่านไปมันผู้คนมันเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยนหรือแบบตัวตนของเราไม่ว่าจะเป็นภพทีเองหรือธินกรเองเขาเติบโตขึ้นมาแล้วต้องแบกความหวังคาดความหวังอะไรไว้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือจริงๆในความเปลี่ยนในตัวของทินมันคงเปลี่ยนเยอะมากๆกว่านะเพราะว่าเขาต้องเจอการกดดันเยอะมากอะไรเงี้ยเราเข้าใจได้เว้ยแต่ก็นั่นแหละมันยากมันเรื่องทางไหนมันก็ลำบากสำหรับเขาเราต้องเข้าใจจุดนี้ของธินกรมากๆเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบเอาจริงๆคือถึงเรารู้สึกว่าเราเข้าใจเมะเรารู้สึกว่าเราเห็นใจเมะเหมือนกันว่าทำไมภพทีถึงต้องถูกผลักใส่ไล่ส่งแบบนี้ธินกรใจเจ็ดใจดำเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจเว้ยว่าธินกรก็รับศึกหนักเหมือนกันความกดดันในชีวิตของเขาที่เขาต้องมีเนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็หนักอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีข้อดีในสิ่งนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคนข้อดีของคู่นี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อข้อกดดันข้อจำกัดอะไรต่างๆที่มันจะทำให้ความรักของเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคอมพีทได้นะแต่สิ่งหนึ่งในสมการนี้ที่มันดีมากๆคือมันมีคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่มันยังมีใครสักคนที่ไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้นั่นหมายความว่าปลายทางแล้วมันก็ต้องมีโอกาสหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้อย่างตัวของภพทีเองที่รู้สึกว่าเขาพยายามเข้าหาธินกรมากแม้ธินกรเนี่ยจะได้รับแรงกดดันจะรู้สึกว่าแบบต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องหักห้ามใจต้องอะไรก็ตามแต่ต้องเชื่อมั่นว่าตอนเนี้ยสิ่งที่จะต้องทำให้มันเป็นจริงไปได้หรือคอมพี
ทิตได้อะไม่ว่าจะต้องเจออุปสรรคอะไรก็ตามเนาะขอร้องว่าภพทีอย่ายอมแพ้รู้ว่าเขาจะต้องเจ็บปวดกับคำพูดใจจืดใจดำที่ตัวของธินกรต้องจำใจต้องพูดออกมา แต่อย่ายอมแพ้เลยน้องคงต้องแบบฝึกความแข็งแกร่งในหัวใจมามากพอแล้วมั้งเราก็หวังว่าอย่างนั้นมันควรจะดีถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะแล้วในความรักของคู่นี้เนี่ยก็จริงๆก็คือผมว่ามันเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้ในอีกสักทางนึงแหละเปอร์เซ็นต์คือผมไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าอย่างน้อยก็กลับมาคุยกันรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ยคือระหว่างดูมันจะมีความคิดหนึ่งที่แบบว่าอะไรที่จะทำให้ความรักของธินกรกับภพทีเนี่ยเป็นไปได้หนึ่งคือวางระเบิดพ่อตายครอบครัวล่มสลายแล้วเหลือธินกรคนเดียวไปรักกันหรือหนีไปคู่ไม่เอาละไม่สนอะไรแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเล่าฟาสต์ฟอร์เวิร์ดไปเลยเกิดมาในยุคปัจจุบันแล้วก็ได้รักกันอันนี้มันก็จะแบบย้อนอดีตความทรงจำเกินมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะข้ามภพข้ามชาติเกินไปอะไรเนาะแต่ว่าคำว่าอรุณรุ่งอ่ะผมว่ามันเป็นคำพูดถึงความหวังปะอรุณรุ่งอ่ะมันก็คงจะมีความหวังอยู่ในนั้นแหละผมว่ามันเป็นไปได้เรื่องเนี้ยแต่เรื่องอื่นอ่ะเรื่องของการเมืองต่างๆเนี่ยผมว่าอันนี้ไม่รู้เลยไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าในเรื่องเนี่ยผมว่าก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาเป็นทีมหัวก้าวหน้าเนาะในตัวของภพทีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมไม่รู้มันจะมีผลกระทบมากแค่ไหนผมว่าเดี๋ยวมันค่อยๆเล่าไปอันนี้มันเพิ่งเริ่มปูมาเนาะมันเริ่มทำให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ของฝั่งของสองคนนี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่เรื่องนั้นเดี๋ยวติดไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยๆดูต่อไปแล้วจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะแต่จริงๆนะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆผมว่าตอนเนี้ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดอะคือฉัตรทรพ่อไม่ห่วงฉัตรทรคือปล่อยเละๆเทะๆเกินไปผมว่านะโดยที่เขารู้สึกว่าแบบพอลูกที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเนี่ยต้องโฟกัสมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยมาโฟกัสคนนี้แล้วก็ปล่อยเละๆเทะๆลูกคนหนึ่งที่กำลังทำช่องโหว่ทำแบบอะไรต่างๆที่มันแบบกำลังจะทำให้วังล่มสลายอะไปดูลูกคนนั้นบ้างไม่ใช่ว่าจะมาอยู่แต่ลูกกับลูกคนนี้แล้วก็มากดดันเขาอยู่อย่างนั้นไม่ให้เขามาเจอกันนี่โอ้ยคนมันทำงานใกล้กันขนาดนั้นทำงานโคออปเดียวกันมันจะไม่เจอกันได้ยังไงลุงนี่ก็เหลือเกินเหลือทนเอาเถอะผมว่ามันแบบมันเริ่มแซบแล้วมันเริ่มมีอะไรที่เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแหละผมว่าเดี๋ยวมันก็ได้เจอแต่ว่าถ้าพูดถึงเบสซีนหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่า EP นี้ผมพูดข้ามไปข้ามมาเนาะแต่ว่าเบสซีนของผมที่ผมชอบก็คือฉากสุดท้ายก่อนจบเนาะที่เขาดึงธินกรเข้ามาโอบไว้แล้วก็จ้องตาเขม่งเลยแล้วสายตาตอนนั้นเนี่ยมันเล่าทุกอย่างได้ชัดเจนมากอันนั้นคือชอบมาก2คือฉากของธินกรที่เห็นว่าจันทรเนี่ยคุยกับภพทีได้แบบโหออกรถออกชาติมากแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยหรือว่าภพจะมีคนอื่นแล้วภพกับผู้หญิงคนนี้เหรอหรือกำลังดูใจคุยกันอยู่หรือเปล่าหรือเป็นแฟนหรือเป็นคู่มั่นหรือเป็นอะไรหรือเปล่าภพน่าจะ move on จริงๆแล้วเนาะหรือว่าภพน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากจริงๆแล้วอะใจหนึ่งมันก็หวงแหละในความรู้สึกที่เรารักกันมาตลอดเนาะแล้วก็เราปล่อยมือเขาไปเองอะเราอนุญาตให้เขาไปเองอะเขาจะมีคนใหม่มันก็คงไม่แปลกอะไรเงี้ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แบบว่าคำพูดที่มันพูดดีๆอะมันคือคำพูดปลอบใจตัวเองที่ทำให้รู้สึกดีอะแต่จริงๆสุดท้ายแล้วในใจมันเสียใจมากๆเหมือนกันสายตามันสื่อสารออกมาได้ชัดเจนเนาะว่าตัวของเขาอะรู้สึกอะไรอยู่หรือว่าแบบเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ได้เต็มกับความดีใจเลยด้วยซ้ำหรือว่าแบบคำพูดที่จะให้เขาไปมีชีวิตที่ดีมันไม่ใช่เลยอะโมโหทำไมขึ้นเสียงทำไมใช่มันก็เลยสัมผัสได้ซีนนั้นก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบตัวของท่านชายธินกรเนาะเขารู้สึกกับตัวของภพทีมากแค่ไหนเอาง่ายๆทั้งสองคนรู้สึกดีต่อกันโคตรเยอะเจอหน้ากันปุ๊บปึ้งระเบิดปึ้งความรู้สึก11ปีที่ผ่านมามันระเบิดตุ้มเหมือนเราเพิ่งจากกันไปเมื่อวานมันจะเอาอะไรมาแบบฉัน move on แล้วฉันไม่ได้คิดถึงคุณโอ้ยโหผมไม่ได้มีอะไรหรอกคุณก็เป็นคนใจจิตใจมันไม่มีหรอกหนูก็รักกันเต็มอกเต็มใจแล้วคำสัญญาในอดีตอีกที่โอ้โหเราจะเป็นท่านชายจะเป็นอะไรนะเป็นบ่าวเป็นภพทีของท่านชายตลอดไปมันมีอะไรเยอะแยะมากมายคนเราถ้าไม่รู้สึกอะไรนะเราสามารถนั่งดูเงาะป่าได้จนจบแหละหรือว่าได้ทำอะไรเจอหน้ากันอะไรเงี้ยมันไม่ต้องทำทรงทำอะไรก็ทำแบบปกติทั่วไปมันได้แล้วไหนบอกว่าจะชงจิ้นก็นี่ก็ชงอยู่ก็ถือว่ารอดูต่อไปผมว่าใน EP นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฉากที่ชอบหรือว่าคาแรคเตอร์ของภพทีที่เปลี่ยนไปแล้วมันสะใจเราขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ยเรื่องราวต่างๆมันก็เข้มข้นขึ้นเยอะมากๆเนาะยังไงแล้วรอติดตาม EP ต่อไปทุกคนดู EP นี้แล้วเป็นยังไงบ้างผมว่าทุกคนก็น่าจะแบบออกรถออกชาติในรูปแบบของทุกคนเหมือนกันอะไรเงี้ยแชร์กันหน่อยทุกคนเพราะว่าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนดูแล้วเป็นจังได๋ชมผมวันนี้วันนี้นะครับผมก็ยังไงฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับอรุณรุ่งนะครับผม EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย